สวัสดีครับไอ้น้องปองป่ายวันนี้ เรามาเที่ยวอควาเรียมนะครับ พัทยาไปเข้าไปเบิ่งกันครับปลาชะโดตัวงอนั่นมันเป็นอย่างนี้สิวะมันจะงอกมันบ่มันจะงอกประตูได้เห็นไหมบ่สัตว์อย่างตัวมันนี่ไหม
เบิ่งในเต้า